สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมาต่อ Paper Craft กันต่อนะครับกับ ROV กับเจ้าปลาหมึกเคสตัวนี้นะครับออกแนวน่ารักนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับเจ้าปลาหมึกเคสนี่มีหูมีทุกอย่างเลยมีคีบมีเคิร์ฟด้วยแต่ตัดย่ายตรงคีบนี่แหละ เพราะมันโค้งเยอะก็ลืมใส่อีกช่องหนึ่งนะครับน่าจะได้ยัดได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะมีคลิปด้านหลังให้ด้วยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคในวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ